ครับกราบสวัสดีท่านประธานอนุเวลเนสนะครับพี่ทิปปี้นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ตื่นเช้านะครับมาร่วมให้กำลังใจผมแล้วก็มาฟังกันในวันนี้นะครับเข้าใจว่ามีถ่ายทอดสดด้วยนะมีถ่ายด้วยใช่ไหมครับวันนี้นะครับเป็นงาน Splash นะครับซึ่งเป็นงานขับเคลื่อนนะครับอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทีมงานด้วยนะครับแล้วก็คณะ ผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็มาร่วมกันนะครับเป็นทีมไทยแลนด์ในการผลักดันนะครับธุรกิจสุขภาพต้องเรียกอย่างนั้นนะครับ Wellness Economy 5.0 นะครับวันนี้ผมตั้งชื่อหัวข้อว่าเศรษฐกิจสุขภาพนะครับกำลังใหม่ของชาตินะในศตวรรษที่ 21 และเชื่อว่าจะเป็นกำลังหลักนะครับในศตวรรษต่อๆไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราเลยนะครับอะไรคือ wellness นั่นคือสิ่งที่ทุกคนถามผมเยอะมากนะว่า wellness เนี่ยคืออะไรนะครับก็อยากจะอธิบายนะให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าเราแบ่งเป็น2ฝั่งก่อนนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเรียกว่าเป็น hospital side ก็คือฝั่งโรงพยาบาลนะครับฝั่งขวาเนี่ยคือฝั่ง wellness นะโรงพยาบาลคือที่รักษาคนป่วยให้หายดีส่วนฝั่ง wellness ก็คือที่รักษาคนดีๆอย่างพวกเราณที่นี้ให้ไม่ป่วยนะอันนี้คำจำกัดความอันที่1ก่อนโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยให้หายดี wellness รักษาคนดีให้ไม่ป่วยใครอยากอยู่ฝั่งโรงพยาบาลยกมือหน่อยใครอยากอยู่ฝั่ง wellness เป็นสาว 2,000 ปีนะฝั่งขวาเนี่ยน่าอยู่กว่า นะครับแต่วงเล็บใครที่มีผู้ปกครองมีญาติมีคนที่เรารักป่วยอันนี้ก็เห็นใจนะครับแล้วก็ขอให้กำลังใจว่าต้องนะครับเสียสละดูแลท่านให้ดีนะสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมแห่งความกตัญญูนะครับป่วยแล้วก็ต้องรักษาแต่ใครที่ยังไม่ป่วยนะครับให้เริ่มต้นไว้เลยว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยเริ่มก่อนได้เปรียบนะครับเริ่มช้าเสียเปรียบแน่นอนและไม่มีคำว่าเร็วเกินไปนะเรื่องสุขภาพนะครับอายุเท่าไหร่ก็เริ่มรักสุขภาพได้ยิ่งเริ่มก่อนยิ่งดียิ่งเริ่มช้าก็ให้กำลังใจนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า wellness นะ wellness economy 5.0 ที่หมอพูดวันนี้คืออะไรหมออยากจะฉายภาพว่า 1.0 เรารู้จัก 2.0 รู้จัก 3.0 รู้จัก 4.0 เราก็คุยกันมาแล้วเราไปอนาคตเลยนะว่า 5.0 นี่คือฟิวเจอร์นะครับของภาพประเทศไทยเรานะแล้วจะเป็นฟิวเจอร์นะครับของสุขภาพพวกเราทุกคนไปจนถึงภาพเล็กเลยนะก็คือใครวันนี้ที่ฟังเสร็จนะอยากให้สาวขึ้นหนุ่มขึ้นคนละ10 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับอะไรคือคำว่าเอจจิ้งสาวๆเนี่ยไม่ชอบมากเลยคำนี้นะเอจจิ้งก็คือความแก่บ้างละความชราบ้างละนะความเหี่ยวย่นบ้างละความไม่มีประสิทธิภาพบ้างละนะครับความชราเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าบ้านเรานะเขาเรียกเป็นสัจธรรมนะครับในอดีตเนี่ยเป็นสัจธรรมนะว่าสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงนะครับปัจจุบันเนี่ยเราใส่การแพทย์ลงไปซะหน่อยนะว่าการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเรียกว่าสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงนะความแก่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนเท่าเทียมกันไม่ได้แล้วนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเรารู้แล้วว่าอะไรคือต้นเหตุของความแก่ชรานะเขาเรียกว่า hallmarks of aging นะครับเมื่อก่อนเราไม่รู้ใช่ไหมเมื่อเราไม่รู้เราก็นึกว่าทุกคนณที่นี้แก่เหมือนกันหมดแหละนะพอตอนนี้เรารู้ว่าความแก่ชรามีต้นเหตุเยอะเลยเราก็เปลี่ยนจากนะสังขารไม่เที่ยงหรือเป็นสิ่งที่ต้องเจอทุกคนเป็นโรคแก่นะเราเติมคำว่าโรคเข้าไปในทุกอย่างที่เรารู้ต้นเหตุตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้นเหตุเนี่ยคืออะไรแสดงว่าโรคแก่บางคนชะลอได้บางคนรักษาได้ไปจนถึงจุดสำคัญที่เราอยากมากเลยคืออะไรฮะเราอยากจะ reverse aging เราอยากจะไม่แก่ในอนาคตเป็นได้ไหมเป็นได้แน่นะครับเรารู้แล้วว่าทั้งหมดเนี่ยเกิดจากสิ่งเหล่านี้เทโลเมียร์สั้นลงบ้างนะความเครียดบ้างแบคทีเรียในลำไส้เราไม่ดีบ้างนะครับเรื่องของการอักเสบบ้างนะเรื่องของสเต็มเซลล์มันแข็งแรงน้อยลงบ้างทั้งหมดเหล่านี้นะครับเป็นตัวกระตุ้นให้เราเนี่ยแก่ชรานะคราวนี้มาดูตัวเร่งกันบ้างนะตัวเร่งเนี่ยมีอยู่4อย่างนะครับอย่างที่1ก็คือพันธุกรรมนะอย่างที่2ก็คือสิ่งแวดล้อม
อย่างที่3ก็คือวิถีชีวิตเราก็คือน้ำมือเรานะครับน้ำมือเรานี่แหละคือตัวกำหนดว่าเราจะแก่เร็วหรือเราจะแก่ช้านะไปดูต่อทำไมเรื่อง wellness เนี่ยหมอแอมพูดนะทีมงานพูดพี่ทิปปี้พูดนะทุกคนไปตรงไหนตอนเนี้ยนะหลังจากช่วงโควิดเนี่ยได้ยินแต่คำว่า wellness นะครับเพราะมีปัจจัยพื้นฐานที่เป็นตัวเร่ง นะให้โลกใบนี้หมุนเร็วขึ้นไปในเรื่องของ wellness ก็คือสังคมผู้สูงอายุเห็นไหมนะครับปัจจุบันเราเนี่ยประเทศไทยเรานะเราอยู่ช่องนี้แล้วนะครับสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์คนอายุเกิน60เกิน 20% นะก็คือนี่แถวๆนี้นะแล้วเราจะขึ้นมาตึ๊ดมาถึง28ก็คือช่องสุดท้ายนี่ช่องสุดท้ายเขาเรียกสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดนะครับก็คือเป็นภาพที่อันตรายมากนะถ้าเรามีคนแก่เยอะแล้วท่านไม่แข็งแรงอีกเราจะเหนื่อยนะคนหนุ่มก็ต้องทำงานเลี้ยงพ่อแม่ปู่ย่าตายายคุณทวดลูกเรานะครับทำงานไม่ไหวหรอกนะเพราะฉะนั้นแล้วสังคมผู้สูงอายุเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากว่าภายในอีกไม่กี่ปีเนี่ย2576ปีนี้68ใช่ไหมอีก8ปีเราจะเข้าช่องสุดท้ายนะครับนั่นคือสิ่งที่หนึ่งว่าเมื่อสังคมผู้สูงอายุมาถึงเรายิ่งต้องรณรงค์ให้เป็นไงให้เราเป็นสังคมผู้สูงอายุที่ไม่ป่วยนะครับเพราะถ้าเราเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วติดเตียงหมดเลยเป็นไงลำบากแต่ถ้าประเทศเราเป็นสังคมผู้สูงอายุที่ไม่ป่วยเลยเราก็จะมีผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์เยอะๆนะครับในการช่วยนะผมมีความเชื่อเสมอว่าเจนใหม่ก็ดีเจนไหนก็ดีเวลาจะขับเคลื่อนอะไรก็ตามไปได้เนี่ยต้องร่วมมือกันผู้ใหญ่ก็มีประสบการณ์ที่เก่งกว่าเราเยอะเราก็มีเลี้ยวแรงที่เราเยอะกว่าเขาอะนะแต่ถ้าเราไม่มาทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับงั้นเรื่อง Aging Society เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดทุกเวทีเลยนะว่าเรามาวันนี้อุตส่าห์มาเจอกันแล้วตอนเช้าเนี่ยนะครับเรื่อง wellness เนี่ยเราต้องเข้าใจคำว่า health span นะ life span ก็คืออายุไขเฉลี่ยทั่วโลกตอนนี้บนนู่นเลยนะอายุไขเฉลี่ย71ปีนะครับ health span คืออายุที่ยืนยาวแบบไม่ป่วยถ้าเมื่อไหร่ป่วยให้หยุดนับนะครับ health span ทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่61ปีแปลว่าทุกคนในที่นี้จะทรมานคนละ10ปีก่อนตายนะเพราะว่าอายุไขเฉลี่ย71 health span 61นะคนไทยเราเก่งกว่าชาติอื่นหน่อยนะครับอายุไขเฉลี่ยเรา75 health span เรา65เป็นไงพี่เราต้องทรมานคนละ10ปีเนาะนะครับสรุปนะทุกคนในโลกคนทั่วโลกทรมานคนละ10ปีเอา71ลบ61คนไทยทรมานคนละ10ปีเอา75ลบ65สรุปตอนนี้โดยเฉลี่ยทุกคนต้องทำไงพอเห็นภาพนี้ต้องเก็บเงินใช่ไหม10ปีนะกว่าจะตายนะแสดงว่ามีเงินเท่าไหร่ไม่ต้องแบ่งลูกหลานแล้วเอาเก็บไว้ใช้กับตัวเองรักษาโรคนี่แหละนะครับไม่รู้ว่าจะหมดก่อนหรือจะตายก่อนนะภาพความฝันของคุณหมอแอมคือผมเองแล้วก็ทีมงานผมไปเขาเรียกว่าชักชวนนะชักชวนทุกคนให้มามีอุดมการณ์เดียวกันคือเราจะทำอย่างไรให้บ้านเราประเทศไทยมีเลข2เลขนี้เป็นเลขเดียวกันนะถ้าเมื่อไหร่ health span เท่ากับ life span นั่นก็คือหลับตายใครอยากหลับตายบ้างห้องนี้ยกมือหน่อยใครอยากป่วยตายบ้างมีไหมไม่ค่อยมีหรอกนะป่วยตายนี่มันทรมานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องตั้งเป้าว่าถ้าเราสุขภาพดีตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราน่าจะมีสิทธิ์นะเป็นแคนดิเดตที่จะได้หลับตายเขาเรียก peacefully dead ความสุขสูงสุดแล้วนะนอนไปแล้วก็ยิ้มฝันด้วยแล้วก็ไม่ต้องตื่นแล้วก็ตายไปนะมีน้อยมากในชีวิตการเป็นแพทย์ของผมเนี่ยนะครับมีคนหลับตายแบบยิ้มนะน้อยมากเลยส่วนใหญ่ก็เป็นโรคต่างๆนะครับนั่นคือสิ่งสำเป็นอันที่สองนะที่ทำให้ wellness มาแรงมากก็คือโรคนี้นะเขาเรียกโรค NCD นะก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็คือโรครู้อย่างนี้ใช่ไหมรู้งี้ไม่น่ากินชาไข่มุกเยอะเลยรู้งี้ไม่น่ากินหมูกระทะเลยรู้งี้ไม่น่าขี้เกียจเลยรู้งี้ไม่น่าดูซีรีส์ดึกเลยรู้งี้ไม่น่าเครียดเลยไอ้โรครู้อย่างนี้เนี่ยก็ทำให้เราป่วยเยอะนะเป็นโรคเบาหวานบ้างละเป็นความดันบ้างละเป็นไขมันเป็นโรคหัวใจเป็นเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกเป็นโรคมะเร็งนะเป็นโรคอ้วนอีกเป็นโรคเครียดอีกนะครับโรคกลุ่มนี้น่ากลัวมากใน100คนที่ตายนะเราตายด้วยโรคกลุ่มนี้
74%หรือทุกๆปีเนี่ยเรามีคนในโลกเนี่ยตายด้วยโรคเนี้ย45 ล้านคนนะ45 ล้านคนพอเราไปดูเมืองไทยนะเห็นตัวเลขเนาะนะครับประเทศไทยเราเนี่ยตายด้วยโรค NCD นะสูงถึง 77%เนี่ย100 คนที่ตายด้วยโรคนี้77 คนนะครับอันดับหนึ่งคืออัมพฤกษ์อัมพาตนะหัวใจเบาหวานความดันไขมันเนี่ยวันเนี้ยนะครับใครเดินอยู่ในงานเนี้ยทุกๆ1 ชั่วโมงเนี่ยจะมีคนตายด้วยโรคเนี้ย44 คนนะครับพี่วดีสวัสดีครับนะ44 คนเนี่ยตายด้วยโรค NCD นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้น่ากลัวนะครับแล้วตัวเลขเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆโรคกลุ่มนี้ถ้าเราใช้ชีวิตดีเนี่ยเราไม่ป่วยนะถ้าเราใช้ชีวิตไม่ดีเนี่ยเราป่วยแต่คนเราเวลาป่วยด้วยโรคกลุ่มนี้มันต้องทำตัวไม่ดีเป็น10 ปีนะไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้ป่วยนะครับแล้วพอเราเจอโควิดเป็นไงเห็นไหมดูตัวเลขนะโควิดนะโควิดเป็นแล้วใครตายเยอะนะครับไม่ใช่คนแก่ตายเยอะนะคนเป็นความดันสูงและเป็นโควิดเนี่ยเสี่ยงเสียชีวิต2 เท่าเป็นหลอดเลือดหัวใจ3 เท่าเป็นเบาหวาน3 เท่าเป็นสโตรก4 เท่านี่คนเป็นโรคอ้วนแล้วเป็นโควิดมีสิทธิ์เสียชีวิตมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกลุ่มโรค NCD โรคอ้วนน่ากลัวสุดมีใครกำลังลดน้ำหนักอยู่ไหมยกมือหน่อยสิมีใครอยู่ในช่วงอยากผอมลงไหมนะเราต้องตั้งเป้าทุกวันนะแม้ว่าคนที่หุ่นดีแล้วก็ต้องตั้งเป้าไม่ให้อ้วนนะครับใครที่อ้วนต้องตั้งเป้าให้เราหุ่นดีขึ้นนะเพราะว่าถ้าโควิดมาอีกเนี่ยคนอ้วนตายก่อนนะครับแสดงว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยสำคัญผมเอาอันนี้มาฝากนิดนึงนะเวลาอ้วนหรือผอมเนี่ยเราไม่ได้ดูตาช่างบนตาช่างที่บ้านเราไม่ได้นะครับตาช่างเราเนี่ยมันไม่แม่นนะเพราะอะไรเนี่ยดูนะตาช่างเราเนี่ยเวลาเราวัดเนี่ยเราวัดเป็น BMI เอาน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตรยกกำลัง2ถ้าได้25ขึ้นไปเรียกน้ำหนักเกินแล้วอ้วนแต่ว่ามันไม่จริงบางคนกล้ามเยอะบางคนกล้ามน้อยบางคนไขมันเยอะเด็กผู้หญิงบางคนหนัก40บอกตัวเองผอมมากพอมาสแกนเสร็จหมอบอกเป็นโรคอ้วนระดับสุดท้ายเลยเขาก็ตกใจเพราะวันๆเขาไม่ออกกำลังเลยนั่งกินขนมอย่างเดียวนะครับการจะรู้ได้ว่าเราอ้วนหรือผอมเราไปดูภาพนี้เวลาเราสแกนร่างกายเราเนี่ยนะครับสีขาวนี่คือกระดูกสีส้มนี่คือกล้ามเนื้อนะแล้วก็สีเหลืองนี่คือไขมันใครอยากดูภาพนี้เดี๋ยวเดินไปที่บูธหมอนะอยู่แถวๆนี้นะเขาเอาเครื่องขนมาแล้วไปสแกนได้นะครับสแกนเสร็จก็จะรู้ว่าตัวเองมีไขมันเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ไม่ว่าเท่าไหร่ได้หมดขอให้ผู้ชายอย่ามีไขมันเกิน 25%หนัก100 กิโลและไขมันไม่เกิน25เรียกหุ่นดีหมดนะถ้าผู้หญิงให้ 32%เพราะผู้หญิงมีสะโพกโอเคเนาะจำเลขแค่นี้ผู้หญิงไขมันห้ามเกิน32ผู้ชายอย่าเกิน25หนัก100ก็ได้หนัก200ก็ได้ถ้าเป็นกล้ามเนื้อหมดเรียกผอมหมดนะครับนั่นคือเรื่องโรคอ้วนเราไปดูโรคอ้วนน่ากลัวเนี่ยเวลาสแกนเสร็จเห็นไหมผู้ชายคนนี้หนัก95สูง178 BMI เท่ากันเลย2คนนี้แต่คนนี้เต็มไปด้วยไขมันนะไขมันตั้ง 35%เราดูดีๆเนี่ยสีเหลืองๆนี่เรียกไขมันเนี่ยเข้าไปในตับเข้าไปในไส้เข้าไปตรงอุ้งเชิงกรานเข้าไปที่คอนะครับเคสพวกนี้เราเจอบ่อยบางทีเราไปที่บ้านเนี่ยพ่อเราก็เป็นนะหรือคนที่บ้านเราเนี่ยอากงเราก็เป็นแข็งแรงดีนะแต่พุงเบ้อเร่อเลยจับไปแข็งปักเลยข้างในเป็นไงอยากรู้ไหมนะครับไปดูข้างในกันนะเนี่ยไปดูเนี่ยคนดีๆอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยคนดีๆต้องอย่างนี้ฟิตเปี้ยเลยเนี่ยนะเหมือนแถวหน้าเราเนี่ยฟิตกันหมดเนี่ยอย่างนี้นะใครเป็นอย่างนี้ต้องระวังนะครับตรวจร่างกายประจำปีก็ไม่เป็นไรด้วยนะมีไขมันนิดๆมีน้ำตาลหน่อยๆหมอเขาก็เตือนให้อย่าไปกินขาหมูเยอะอย่าไปกินอะไรเยอะกลับมาก็ตื่นเต้นกินดีอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวก็กินเหมือนเดิมอีกแล้วเพราะกว่าจะเช็คอัพอีกทีปีหน้านะก็สะสมไปทุกปีเราไปดูคนอ้วนคนนี้กันว่าน่ากลัวยังไงเห็นไหมไส้คนดีๆเนี่ยจะสวยอย่างนี้ไส้คนไม่ดีนี่จะเหลืองอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นภาพเมื่อกี้นะสีเหลืองๆอย่างนี้นะเวลามันไปเกาะในลำไส้เราเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมนะครับคนนี้ก็จะท้องผูกนะแก๊สเยอะนะไขมันเยอะมีการอักเสบอยู่ในตัวมากนะครับอันตรายเป็นอย่างยิ่งเขาเรียก visceral fat นะใครอยากจะไปกด AI ศึกษาต่อนะก็กด visceral fat แล้วจะรู้เลยว่าโอ้ยมันน่ากลัวนะครับเข้าไปเกาะที่หัวใจเป็นอย่างนี้นะหัวใจดีๆเป็นอย่างนี้หัวใจที่มีไขมันเนี่ยเป็นอย่างนี้เห็นไหมน่ากลัวนะมีอย่างนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะหัวใจวายไปเมื่อไหร่นะครับก็ต้องเริ่มเขียนพินัยกรรมแล้วนะคนที่อ้วนอย่างเงี้ย
ถ้าไปเกาะที่ตับเป็นอย่างนี้เห็นไหมไขมันพอกตับเต็มเลยนะครับนะถ้าไปอยู่ในร่างกายตรงไหนเกิดโรคตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นไขมันในร่างกายเราเนี่ยก่อให้เกิดโรคต่างๆเยอะมากนะครับโดยเฉพาะกลุ่มมะเร็งนะความอ้วนในปัจจุบันเพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งถึง13มะเร็งเพราะฉะนั้นใครอยากอยู่ห่างๆมะเร็งนะกลัวเป็นโรคมะเร็งมีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งนะครับก็ต้องรักษาหุ่นให้ดีไว้ถ้าหุ่นดีโอกาสเป็นมะเร็งก็จะน้อยถ้าเมื่อไหร่อ้วนโอกาสเป็นมะเร็งก็เยอะนะแล้วความอ้วนนี่ทำให้อายุสั้นด้วยนะครับใครอยากสาวใครอยากหนุ่มนะคนอ้วนกับไม่อ้วนเขาวิจัยมาแล้วนะครับว่าคนอ้วนกับไม่อ้วนเนี่ยตายช้าเร็วกว่ากัน9 ปี9 ปีนะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ใครที่ยกมือว่าลดน้ำหนักอยู่นะก็นะครับให้กำลังใจนะเมื่อไหร่ที่หุ่นดีขึ้นได้ก็ได้อยู่นานขึ้นอีก9 ปีนะมีหลายอย่างนะเวลาเราวิจัยไว้เนี่ยนะครับคนอ้วนกับไม่อ้วนนะตายช้าเร็วกว่ากัน9 ปีคนสูบบุหรี่กับไม่สูบบุหรี่ตายช้าเร็วกว่ากัน7 ปีเนี่ยเมื่อกี้เอา9บวก7นะนี่ได้16 ปีแล้วนะถ้าเราไม่อ้วนด้วยแล้วเราไม่สูบบุหรี่ด้วยนะครับคนออกกำลังกายกับคนไม่ออกกำลังกายนะตายช้าเร็วกว่ากันอีก9 ปีเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาหมอพูดเรื่อง wellness เนี่ยบางคนบอกมันเป็นเรื่องของคนรวยมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เงินเยอะมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้สตังค์มากไม่จริงนะครับถ้าเราไม่อ้วนเนี่ยเราเหลือเงินใช่ไหมเพราะเราต้องกินดีถ้าเราไม่สูบบุหรี่เราก็เหลือเงินใช่ไหมเพราะเราไม่ต้องสูบบุหรี่ถ้าเราออกกำลังเราก็เหลือเงินนะเพราะแทนที่เราจะนั่งรถเราก็ขับจักรยานเราก็เดินเอาเราก็วิ่งเอาแล้วเราก็รักโลกด้วยเพราะว่าลดการใช้ไฟนะครับเจอบันไดเลื่อนไม่ใช้เจอลิฟต์ไม่ใช้เจอบันไดใช้ซะคนออกกำลังกายกับไม่ออกก็ตายช้าเร็วกันอีก9 ปีนี่ได้กี่ปีแล้วบวกสิ9คูณ2ก็18ใช่ไหม18บวกอีก7ก็เป็น25 ปีนะนี่ตายช้าลง25 ปีแล้วนะครับอีกข้อหนึ่งเอามีอีกนะอันเนี้ยสำคัญมากเลยต่อให้เราอ้วนต่อให้เราสูบบุหรี่ต่อให้เราขี้เกียจก็ไม่สำคัญเท่าเราต้องไม่เครียดนะครับคนเครียดกับคนไม่เครียดเนี่ยตายช้าเร็วกว่ากัน10 ปีนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องระวังมากเลยเรื่องจิตเรานะครับเครียดกับไม่เครียดนี่10 ปีสรุปทำได้ตามนี้เป็นไงหนุ่มขึ้น35 ปีแล้วนะใช่ไหมออกกำลังกายได้9 ปีไม่อ้วนได้อีก9 ปีไม่สูบบุหรี่ได้อีก7 ปีไม่เครียดได้อีก10 ปีนะครับงั้นคิดภาพมนุษย์ทุกคนเนี่ยหมอมีความเชื่อว่าถูกสร้างมาให้อยู่คนละ100 ปีหมดแหละนะแต่หลายคนเนี่ยไปใช้ชีวิตแบบนี้เอา100ลบ35เหลือเท่าไหร่ก็เหลือ65 ปีนะก็กลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ตาย65หรือ65เป็นเบาหวาน65เป็นมะเร็ง65เป็นสโตรก65เป็นโรคต่างๆล้างไตเนี่ยก็เพราะสิ่งเหล่านี้กลับกันเราเห็นหลายคนอยู่ได้เป็น100เลยนะครับเพราะเขาใช้ชีวิตดีนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วก็ไม่เอาแบบพวกประเภทที่แบบมีคุณยายข้างบ้านนะคุณตาข้างบ้านอายุตั้ง100เนี่ยเห็นเขากินเหล้าสูบบุหรี่ด้วยนะเขาอยู่มาได้ตั้ง100ไอ้อย่างนี้มีนะแต่อาจจะแบบล้านคนมีคนนะแล้วเราก็ไปเอาคนนั้นมาเป็นไอดอลไม่ได้นะนี่กำลังพูดกันแบบภาพใหญ่มีการวิจัยนะมีการรองรับนะไม่เอาพวกเคสฟลุกนะเคสฟลุกที่แบบเนี่ยข้างบ้านหนูมีเลยเนี่ยพี่แกกินเหล้าทุกวันเลยกินขาหมูทุกวันเห็นลุงแกกินทุเรียนด้วยแกอยู่มา90 กว่ากินตามเขาเลยเป็นไง6-70สโตรกมาเรียบร้อยนะครับต้องระมัดระวังทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นสาเหตุว่าทำไม wellness ถึงมีความสำคัญกับโลกใบนี้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมผู้สูงอายุนะความท้าทายเพราะต้องใช้สตังค์เยอะนะและเมื่อไหร่ที่ป่วยเป็นไงต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายการแพทย์ก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับงั้นเมื่อไหร่ป่วยก็แพงด้วยตังค์เหลือน้อยด้วยเสียสุขภาพจิตด้วยนะเบาหวานเนี่ยมาเยอะโรคอ้วนเนี่ยมามากโรค NCD ฆ่าคนเต็มที่และไหนจะยุคเนี้ยนะเมื่อเช้าเห็นไหมเราเห็นแล้วเครียดอีกแล้วภาษีอเมริกาออกมาแล้วท่านทรัมป์36%มีสงครามอีกมีอะไรอีกโรคเครียดก็มาขึ้นเรื่อยๆทั้งหมดเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกของ wellness โดยที่จะอยากหรือไม่อยากก็ต้องเข้ามาอยู่นะเพราะโลกเขาหมุนไปทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง wellness เนี่ยขอให้ศึกษาไว้เลยนะครับจะเป็นทางรอดนะไม่ใช่ทางเลือกนะครับของประเทศไทยนะอย่างแน่นอนว่าในเมื่อตอนนี้หลายอย่างนะที่เป็นเอนจินในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยได้ดับลงนะครับหมอยังคิดว่าเรายังมีความหวัง
กับการหยิบยื่นนะขายจะขายก็ดีจะให้ก็ดีจะส่งมอบก็ดีชีวิตเราพูดถึงชีวิตคนนะให้กับคนอื่นนะทุกคนในที่นี้ให้เริ่มต้นให้ตัวเองก่อนนะตัวเองต้องไม่ป่วยก่อนแล้วไปให้ครอบครัวเราเมื่อให้ครอบครัวเราเสร็จให้กับสังคมเราให้กับประเทศเรานะวันนี้เรามาถึงประเทศและที่เรานั่งกันอยู่เนี้ยนะโดยเฉพาะพี่ๆแถวหน้าเนี่ยช่วยกันขับเคลื่อนเรื่อง wellness กันอย่างเต็มที่เลยแล้วเราก้าวไปก้าวหนึ่งว่าให้คนทั่วโลกบินมาเมืองไทยแล้วมาซื้อชีวิตที่ประเทศเราและกลับไปนะครับนั่นเป็นความฝันสูงสุดของหมอว่าอย่างเงี้ยได้ตังค์ด้วยได้บุญด้วยนะเพราะเราคืนคนดีให้กับโลกอะนะคืนคนดีเนี่ยขยะน้อยไม่เจ็บป่วยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไปทำประโยชน์ต่อไปได้อีกเยอะแยะงั้นเราต้องตั้งเป้านะการจะเป็นประเทศที่ขายชีวิตให้กับผู้คนเนี่ยทำเล่นๆไม่ได้นะครับเราขายอาหารเราขายของขายอะไรเนี่ยของบางอย่างทำเพราะใจรักได้ของบางอย่างทำเพราะเป็นฮ็อบบี้ได้แต่การขายชีวิตเนี่ยเมื่อไหร่ทำเล่นๆนะเขารู้ทันทีและเราไม่สามารถรู้เลยว่าชีวิตคนแต่ละคนเนี่ยสำคัญแค่ไหนนะครับเพราะทุกคนนะรักชีวิตเขาหมดนะครับนั่นคือโจทย์จำเป็นนะคราวนี้เราไปไวหน่อยเหลือเวลาไม่เยอะนะครับว่าการใช้ชีวิตให้ดีเมื่อกี้หมอพูดไปแล้วมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกนะออกกำลังให้ดีนอนหลับให้ดีอย่าเครียดนะอย่าทะเลาะกับคนที่เรารักด้วยนะไอ้ประเภทแข็งแรงมากเลยนะรักตัวเองที่สุดและกลับไปทะเลาะกับเมียทะเลาะกับลูกทะเลาะกับพ่อแม่ก็บาปอีกนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ตัวเองแข็งแรงเนี่ยจะเป็นเวลเนสเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กับคนรอบตัวที่ดีด้วยนะต้องรักกับพ่อแม่เรารักกับครอบครัวเรารักกับเพื่อนร่วมงานเราอยู่ตรงไหนเนี่ยต้องเต็มไปด้วยพลังบวกนะครับทั้งหมดเนี่ยคือไซเคิลหรือว่าวงจรที่ทำให้เราสุขภาพดีขึ้นนะตามนี้นะอย่าอ้วนนะอย่าอดนอนออกกำลังหลีกเลี่ยงของอันตรายบุหรี่ก็ดีเหล้าก็ดี PM 2.5 ก็ดีนะครับอย่าเครียดแล้วก็ส่งต่อความรักให้ทุกคนคราวนี้พาร์ทสุดท้ายหมอเอามาฝากนะเผื่อใครหลายท่านในที่นี้อยากจะเข้าสู่นะโลกของ Wellness อยากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีม Thailand Wellness นะครับเศรษฐกิจ Wellness โลกปัจจุบันใหญ่มากปี 66 6.3 ล้านเหรียญสหรัฐล้านเหรียญสหรัฐนะไม่ใช่ล้านบาทนะปี71อีก3ปีจะไปแตะ9ล้านเหรียญมีอยู่11อินดัสทรีหรือ11วงกลมนี้ใครชอบช่องไหนเข้าไปได้เลยนะและเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับจุดที่1ความสวยความงามอันที่2นี่หมอไฮไลท์มากอยากจะแนะนำมากใครทำธุรกิจอยู่เข้าไปได้เลยนะ Healthy Eating Nutrition and Weight Loss อาหารสุขภาพอาหารลดน้ำหนักอาหารออร์แกนิกอาหารวิตามินต่อไปเนี้ยคนเรารู้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ป่วยเนี่ยมีแต่แพงกับแพงทุกคนจะเปลี่ยนตัวเองมาแพงตอนกินเพื่อจะได้ไม่ต้องไปแพงตอนรักษานะหรือกินอาหารให้เป็นยาดีกว่าไปกินยาแทนอาหารเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเราไหมเวลาป่วยยากำเท่านี้นะกินทีนี้อิ่มเลยนะเราเลือกเองเลยเยาวชนคนรุ่นใหม่อยู่ข้างหลังเต็มเลยเนี่ยนะเราต้องกินอาหารให้เป็นยาไม่ใช่เราไปกินยาแทนข้าวนะครับกลุ่มนี้น่าเข้ามากหรือกลุ่มนี้ก็ดีนะ physical activity ใครทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำเลยจะทำคลาสปั่นจักรยานเมื่อกี้ข้างนอกใช่ไหมซอฟต์พาวเวอร์เราเลยนะใครจะเปิดค่ายมวยไทยหมอชื่นชมมากฝากพี่ทิปปี้ด้วยใครทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับออกกำลังกายควรจะไม่ต้องจ่ายภาษีควรจะได้ลดหย่อนภาษีควรจะได้เงินคืนควรจะได้โล่เกียรติยศใครทำอะไรให้คนตายช้าลงเนี่ยต้องชื่นชมนะกลับกันธุรกิจไหนที่ทำให้คนป่วยตายมากขึ้นต้องขอภาษีเพิ่มหน่อยนะครับจะได้เป็นการหมุนไปในประเทศที่เชิงสุขภาพเนี่ยอย่างเต็มภาคภูมินะสิ่งที่บ้านเราอยากได้มากเลยตอนนี้คือวงนี้นะครับ wellness tourism การมาเที่ยวเพื่อซื้อชีวิตหรือได้ชีวิตกลับไปที่เมืองไทยเรานะเติบโตสูงมากไปดู3อันนะผมเอามาฉายให้ฟังเร็วๆ3ธุรกิจนี้นะครับจะเติบโตสูงมากเกิน 10%ต่อไปอีกหลายปีข้างหน้านะWellness Real Estate ใครจะสร้างบ้านสร้างโรงแรมสร้างโฮมสเตย์สร้างที่พักให้คิดอย่างเดียวว่าอยู่แล้วต้องตายช้าอยู่แล้วต้องหนุ่มขึ้นอยู่แล้วต้องสุขภาพดีได้ตังค์อยู่แล้วหนวกหูอยู่แล้วนอนไม่หลับอยู่แล้วน้ำไม่สะอาดอยู่แล้วทุกอย่างแย่เจ๊งแน่นอนนะจะโต 15.8%
mental wellness ใครสนใจเรื่องนี้เอาเลยนะครับเพราะต่อจากนี้ไปคนจะเครียดขึ้นมากเรื่อยๆจะเป็นโซเชียลมีเดียก็ดีจะเป็นสงครามก็ดีจะเป็นการค้าก็ดีเราจะเครียดขึ้นมากกลุ่ม mental wellness หรือสุขภาพจิตจะเติบโต 12.2%และทุกคนบ้านเราเนี่ยเราเป็นเมืองพุทธนะครับพวกฝรั่งเนี่ยไม่ได้เรียนรู้เรื่องการดูแลสุขภาพจิตเก่งเท่าพวกเราเลยนะครับขอแนะนำเลยวันนี้กลับไปให้เริ่มนั่งสมาธิทุกคนนั่งโดยไม่ต้องสนใจจะได้บุญจะไปเกิดชาติหน้าเป็นยังไงนั่งเพื่อฟังหมอแอมอย่างเดียวนั่งเพื่อให้สุขภาพจิตดีนั่งเพื่อให้ไม่เครียดนั่งเพื่อให้ตายช้าลงนะเรื่องสุขภาพจิตนี่ทำได้เลยใครมาจากอีสานเมื่อวานหมอไปงานอีสานมานะครับมีวัดป่าเยอะมากนะเราจะพานักท่องเที่ยวไปนั่งสมาธิก็ดีพาไปเข้าค่ายโยคะก็ดีไปเข้าค่ายเดินจงกรมก็ดีไปเข้าค่ายปิดมือถือก็ดีดีไม่ดีเนี่ยมี CEO ระดับโลกนี่เขาเครียดมา11 เดือนเนี่ยเขาหนีมาอยู่เมืองไทยเดือนหนึ่งก็มีนะมาทำอะไรมาถึงปุ๊บเอามือถือยึดไปเลยเขาไม่อยากเล่นแล้วเขาอยากนอนดีนั่งสมาธิเนี่ยอยู่เป็นเดือนเลยนะอยู่แถวภาคอีสานเนี่ยแล้วก็กลับไปพลังจิตเต็มร้อยทำงานต่อได้นะครับเรื่อง mental wellness เนี่ยน่าสนใจอย่างยิ่งและเรื่องที่3เติบโต10กว่า%นะ wellness tourism การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับที่วันนี้หมอเอามาฝากปัจจุบันประเทศไทยเราอยู่ที่24ของโลกไม่พอใจหมอมากหมออยากติดท็อป 10 อย่างยิ่งนะอยู่อันดับ9ของเอเชียแปซิฟิกนะครับมูลค่าธุรกิจของประเทศไทยในปัจจุบันนะเรื่อง wellness นะประมาณ 40,000 ล้านเหรียญก็ประมาณ 1.4-1.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับดอลลาร์อ่อนหรือแข็งนะครับแต่สิ่งที่น่าชื่นชมอย่างมากคือปี 22 เรามี 30,000 กว่าล้านเหรียญปี 23 เราขึ้นมา 40,000 กว่าล้านเหรียญประเทศไทยติดอันดับ1ของโลกในตลาด wellness ที่เติบโต 28.4%ตบมือให้ตัวเองหน่อยสุดยอดมากนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ทำกันจริงจังนะครับทำกันคนละภาคส่วนแล้วมาประกอบกันนะถ้าวันนี้เราขับเคลื่อนเป็นทีมเดียวกันเนี่ยหมอว่าเรามาแน่นะครับเราโตที่1ของโลกมีธุรกิจน้อยมากเลยที่จะเติบโตได้เลข2นำหน้าแบบนี้นะถามพี่วุฒิได้ไม่ง่ายปีนี้นะตัวเลข2ดิจิตถือว่ายอดคนโต 5% นี่ถือว่าต้องชมกันแล้วว่าหล่อเหลามากใครโตเลข10ขึ้นนะถือว่ายอดมนุษย์นะครับ GDP เราไปดูเนี่ยบางประเทศ2บางประเทศ3ประเทศไหนได้7โอ้โหออกมานะชื่นชมมากเราโต 28% นะครับธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเราที่2โลกนะดูนี่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพประเทศไทยโต 120% เป็นอันดับ2ของโลกรองจากประเทศจีนคนเดียวเลยนะถึงบอกไปว่าตอนนี้เรามาอยู่ในจุดที่ต้องเร่งเครื่องอย่างยิ่งนะครับเราเคยติดอันดับแบบนี้นะครับปัจจุบันประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ที่15ของโลกเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเป้าหมายของหมอคือกลับมาติดท็อป 5เราเคยสูงสุดเบอร์7ของโลกปี19ก่อนโควิดเราการท่องเที่ยวแล้วสุขภาพดีคนมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยและอยากสุขภาพดีเนี่ยที่7โลกคิดดูถ้าเราติดท็อป 5เนี่ยเราจะเป็นรองแค่อเมริกาเยอรมันจีนฝรั่งเศสเราไปแทนญี่ปุ่นนะเราต้องตั้งเป้าว่าเราอยากอยู่ตรงเนี้ยนะถ้าเราเข้าไปแทนได้เนี่ยโอ้โหเป็นไงเราก็จะเป็น somebody เลยนะในเรื่องการท่องเที่ยวเชิง wellness เนี่ยเพราะเราเคยขึ้นที่7มาแล้วนะครับงั้นตัวนี้คือตัวสำคัญว่าเรามีอะไรดีเขาถึงมาเที่ยวเมืองไทยนะครับนี่คือภาพของเรานะครับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพต้องมาฝั่งนี้นะหมอพูดไปหลายทีแล้วนะใครฟังไม่ทันวันนี้เวลาน้อยไปฟังในคลิปนะใน YouTube เอาการท่องเที่ยวแบบสุขภาพดีต้องมาเที่ยวแล้วอาหารดีนะใครขายอาหารอ้วนอาหารห่วยไม่อยู่ในกลุ่มนี้ใครขายอาหารดีใครขายอาหารสุขภาพนะครับมาอยู่กลุ่มนี้มาเที่ยวแล้วโรงแรมต้องดีนะต้องนอนดีนะต้องมีความเข้าใจหัวใจหยุดเต้นไปต้องปั๊มหัวใจเราเป็นนะต้องมีเครื่องกระตุ้นหัวใจต้องมีอาหารสุขภาพนะต้องมีห้องที่นอนหลับดีมืดสนิทเงียบมากจะตรวจสลีปเทสได้ยิ่งดีเนี่ยสมมุติเรามีธุรกิจเราอะเหมือนหมอเปิดร้านอะไรดีอะหมอเปิดร้านนวดแล้วกันนะหมอเปิดร้านนวดไทยเนี่ยนวดอยู่เนี่ยนะและถัดไปอีก3ห้องเนี่ยมีคลินิกหมอกายภาพบำบัดอยู่พี่หมอเขาก็ดูแลแต่คนป่วยเราก็ดูแลแต่นักท่องเที่ยวเราก็เดินไปคุยกันนะบอกคุณหมอสมนึกคะเรามาโคกันไหมเดี๋ยวคนไข้ผู้ต่างชาติแล้วกัน
ต่างชาติมานวดร้านเราเดี๋ยวเราขอส่งต่างชาติเนี่ยมาเอ็กซเรย์ร้านคุณหมอเอ็กซเรย์เสร็จตรงไหนที่กระดูกมันคดหรือว่าไม่ควรนวดบอกหนูนะคะแล้วเดี๋ยวให้มือนวดเราเบอร์หนึ่งนวดหลบให้หมดอย่าไปโดนให้เขาบาดเจ็บนะแล้วตรงไหนใช้นิ้วได้เขาผ่อนคลายตรงไหนมันติดลึกมากทริกเกอร์พอยต์อยู่ลึกเชิญพี่หมอเอาเครื่องอัลตราซาวด์มาใช้หน่อยทำด้วยกัน2 ล้านจากเคยคิดชั่วโมงหนึ่งร้านนี้นวดชั่วโมงหนึ่ง800พี่หมอเขาคิดชั่วโมงหนึ่ง1,000พอมันรวมกันแล้วกลายเป็นชั่วโมงหนึ่ง3,000นี่ก็ได้สตังค์แล้วนะครับอย่าไปคิดไกลตัวเยอะคิดง่ายๆแค่นี้แล้วเราก็แปะป้ายใหม่เป็นเราเป็นไทย medical massage เติมคำ medical เข้าไปเพราะพี่หมอเข้ามาช่วยเราด้วยนะพอรวมกันเสร็จพี่หมอรักษาแต่คนป่วยพี่หมอก็แฮปปี้เพราะมีนักท่องเที่ยวมาล้านเต็มเลยนะฝั่งนี้ไม่เคยได้คนป่วยก็ได้คนป่วยมานวดด้วยนะครับนี่คือการจับคู่เรื่อง wellness tourism นะเราทำโรงแรมใช่ไหมเราก็ไปหาร้านอาหารสุขภาพมาร้านหนึ่งแทนที่เราจะขายเบอร์เกอร์ขายอะไรตามที่เราขาย เราก็บอกร้านอาหารสุขภาพเนี่ยมาอยู่ในโรงแรมพี่ไหมพี่อยากจับกลุ่มเฮลตี้แล้วเนี่ยนะหรือเนี่ยพี่วุฒิขออนุญาตอ้างอิงชอบออกกำลังกายเราก็ไปหามาว่าแทนที่เราจะเปิดฟิตเนสเหมือนกันหมดเลยไปที่ไหนก็มีจักรยาน2ตัวมีเครื่องวิ่ง3ตัวเราก็ไปเอาค่ายมวยไทยในจังหวัดเราเนี่ยบอกมานี่เลยมายกยิมไปเลยนะแล้วคิดเงินได้ใช่ไหมเราจองตั๋วมา1,700นะครับเราอยากจะต่อยมวยเราโดนอีก1,000เป็น2,700เราอยากจะนวดด้วยเมื่อกี้3,000ใช่ไหมเรากลายเป็น5,700นะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอีกเพราะเราเครียดมากเลยช่วยหาใครพาเราไปเที่ยววัดหน่อยนะแล้วถ้ามีวัดไหนโดยเฉพาะอีสานนะอีสานเนี่ยมีลูกศิษย์หลวงพ่อชาเยอะมากที่เป็นพระฝรั่งนะครับช่วยเทศนาสั่งสอนแบบภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อยพาไปกราบด้วยไกด์ก็ได้สตังค์รวมไปรวมมาเนี่ยเปอร์หัวเนี่ยได้เป็นหมื่นนะจากตอนแรกเนี่ยได้คนละ800 500 800 500เขาอยู่2วัน3วันเขากลับแล้วคุณรวมกันจนเสร็จเป็นทีมจังหวัดคุณเนี่ยนะกลายเป็นว่าแทนที่เขาจะอยู่วัน2วันเขาอยู่2อาทิตย์นะครับเมื่อไหร่อยู่นานดีกับประเทศเราเมื่อไหร่ใช้จ่ายเยอะดีกับประเทศเรานะครับนั่นคือเป้าหมายนะของการทำ wellness tourism ที่1ต้องชีวิตดี2ต้องได้สตังค์3ต้องได้บุญด้วยนะครับการทำให้คนแข็งแรงขึ้นเนี่ยทำแล้วสนุกนะทำไปเรื่อยๆแล้วเป็นไงต่อนอกถ้าสุดท้ายแล้วเจ๊งนะเราก็บอกตัวเองว่าอย่างน้อยเราก็ได้บุญนะหมอบอกตัวเองอยู่แค่นี้นะว่าถ้ามันไม่เจ๊งถ้ามันเจ๊งมันไม่ตังนะมันก็ได้บุญแหละแต่สุดท้ายนะเชื่อเถอะเหมือนพระบิดาท่านสอนไว้ผมเนี่ยจบศิริราชนะครับพระบิดาหรือพระมหาชนกเนี่ยท่านบอกเลยว่าจงคิดถึงประโยชน์ส่วนตัวเป็นกิจที่2คิดถึงประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่1ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงดำรงธรรมะแห่งอาชีพให้บริสุทธิ์แปลเป็นไทยก็คือถ้าทำเพื่อคนอื่นก่อนสุดท้ายพระบิดาท่านตรัสไว้เลยว่ารวยและดังแน่นอนแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเลียงผิดคือเราจะเอาตังก่อนที่เราจะช่วยคนนะในชีวิตหมอนะหมอไม่เคยใช้วิธีนั้นเลยนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญที่อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับว่าให้เราคิดถึงคนอื่นนะมากๆเลยแล้วเดี๋ยวทุกอย่างที่เราอยากได้จะตามมาอันนี้คือสรุปนะว่าการจะเป็น wellness tourism ประเทศไทยได้เรามีครบหมดแล้วนะ1ธรรมชาติดี2อาหารไทยอร่อยเฮลตี้3ไทย hospitality เราไหว้รับเราใช้ใจที่อบอุ่นรับเขา4เรามีการแพทย์แผนไทยลูกประคบสมุนไพรไทยนวดไทย5เรามี medical ที่เข้มแข็งนะครับข้อสุดท้ายนี่สำคัญนะเรากำลังคุยกันแล้วในบ้านว่าเราจะไปเที่ยวประเทศนี้ไปกันทั้งครอบครัวเลยนะแล้วเราพาพ่อไปด้วยพาคุณปู่ไปด้วยถ้าไปแต่วัยรุ่นเราไม่สนใจข้อสุดท้ายถ้าไปแบบผู้ใหญ่ไปเราต้องบอกเลยว่าพ่อเราหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่นะคุณปู่เรามีโรคเบาหวานอยู่นะถ้าไปประเทศนี้เสร็จแล้วพ่อเราป่วยช้อยที่1จองตั๋วเครื่องบินกลับบ้านหมดทุกคนอย่างนี้เราไม่อยากไปช้อยที่2การแพทย์เขาดีมากเลยนะถ้าพ่อป่วยรักษาไปเลยเพราะใครๆเขาก็บินมารักษาบ้านเรางั้น wellness tourism จะสำเร็จได้ต้องเกิดในประเทศที่ทำ medical hub มายาวนานนะครับ medical hub นี่แหละคือตัวส่งให้ wellness tourism เนี่ยเข้มแข็งเต็มไปด้วยวิทยาศาสตร์นั่นคือจิ๊กซอว์ที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เข้มแข็งขึ้นมาไม่งั้นจะกลายเป็น wellness บ้านๆ wellness บ้านๆพูดตามตรงจะได้สตังค์น้อยนะครับถ้าเราทำอาหารไทยใส่การแพทย์เข้าไปเมื่อกี้หมอบอกแล้วเนาะอาหารไทยจานนี้แคลอรี่เท่าไหร่คนแพ้กลูเตนกินได้คนแพ้นมกินได้คนแพ้ถั่วกินได้มีการเซอร์ติฟายแล้วเราไปร่วมได้หมดเนี่ยมอเกษตรก็ได้กำแพงแสนก็ได้ตรงไหนก็ได้คณะโภชนาการเนี่ยมีหมดมานั่งทำเมนูให้มันดีซะไปจนถึงปล่อยคาร์บอนเครดิตเท่าไหร่อันไหนรักโลกอันไหนไม่รักโลกได้สตังค์เยอะ
นะสองเมื่อกี้บอกไปแล้วเรื่องการนวดนะครับไปโคเลยนะคลินิกกายภาพก็ดีคลินิกเอ็กซเรย์ก็ดีนะดูแลกันให้เรียบร้อยตามหลักการแพทย์การนวดก็จะได้มูลค่าเยอะขึ้น3นะครับสมุนไพรไทยนี่สำคัญมากนะสมุนไพรไทยเนี่ยเราอยู่อันดับหนึ่งของ Southeast Asia นะครับแต่ผมเนี่ยติดใจอยู่นิดนึงว่าบ้านเราเนี่ยทำสมุนไพรแบบ 1.0 น่ะก็คือเกี่ยวมาตากแห้งแล้วก็ขายไม่ได้นะครับอย่างขมิ้นชันเนี่ยต้องไปต่อนะต้องไปต่อเลยว่าในขมิ้นชันตรวจแล้วมีสารคูคูมินอยด์เท่าไหร่มีสารชะลอความแก่เท่าไหร่มีโพลีฟีนอลเท่าไหร่อัดออกมาเป็นแคปซูลใส่ให้สวยยกระดับให้เป็นยาขายเป็นเม็ดสำหรับกินแล้วล้างตับกินแล้วผิวสวยตั้งชื่อให้ดีดูเป็นเหมือนยาไปเลยแต่ทำจากพืชอย่างเงี้ยเขาเรียก 5.0 นะครับไม่ใช่ชาวบ้านปลูกเสร็จเก็บมาเสร็จปุ๊บบางล็อตฟ้าทลายโจรมีสารหนูปนเปื้อนบางล็อตไม่มีบางล็อตมีตะกั่วบางล็อตมีโลหะหนักก็ต้องเอามาตรวจให้หมดนะดินตรงไหนปลูกได้ดินตรงไหนปลูกไม่ได้ใช้เงินไม่เยอะนะครับแต่ได้สตังค์เพิ่มขึ้นอีกเยอะนะเรื่องสปาเมื่อกี้ข้ามมาเมืองไทยเข้มแข็งนะครับงานนี้รู้สึกจะมีธุรกิจสปามาหลายเจ้านะเพราะฉะนั้นสปาเองเนี่ยก็สามารถมารวมกับฝั่ง medical ได้นะครับทั้งหมดทั้งปวงที่สื่อมานะรวมจนถึงการท่องเที่ยวเชิงแก้เครียดนะครับก็คือเรื่องสุขภาพจิตนะเพราะบ้านเราเป็นไงเราเป็นแหล่งที่เราเป็นเมืองหลวงอ่ะเมืองหลวงของ mindfulness โลกได้เรามีวิปัสสนานะเรามีกรรมฐานเรามีเดินจงกรมและสิ่งเหล่านี้อย่าไปคิดว่าเราเป็นเมืองพุทธนะครับเดี๋ยวนี้เพื่อนผมเป็นอิสลามก็มานั่งสมาธิบ้านเราเป็นฝรั่งคริสก็มานั่งสมาธิบ้านเราเพราะเขามีการวิจัยแล้วว่าการนั่งสมาธิทำให้เทโลเมเรสแข็งแรงทำให้เราตายช้าลงนะทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยนะครับก็คือสิ่งสำคัญนะที่ผมอยากจะสรุปให้ฟังว่าเราเนี่ยจะเดินทางนะไปสู่การเป็นเมืองหลวงสุขภาพโลกได้เนี่ยเราต้องมี Wellness Team Thailand ที่เข้มแข็งนะครับจะเป็นแพทย์ก็ดีจะเป็นนักกำหนดอาหารก็ดีเภสัชกรออกกำลังกายนักจิตวิทยาหมอนวดไทยแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนนักกายภาพทันตแพทย์ไกด์นะทำฟันทำสวยให้วิตามินทำสปาปลูกผมออกกำลังกายนวดนะกลิ่นมวยไทยสมาธินะสิ่งแวดล้อมอาหารไทยไทยเอิร์บทั้งหมดเนี่ยนะครับขอสรุปเป็นภาพนี้ว่านี่คือสิ่งที่ผมนะหลังจากการคุยมาหลายวงมากเลยพยายามจะสร้างอีโคซิสเต็มของ Thailand Wellness Ecosystem ขึ้นมานะครับและเชื่อว่าในอนาคตวงกลมเหล่านี้จะมากขึ้นเรื่อยๆนะและทุกคนเนี่ยจะมารวมตัวกันเป็นทีมประเทศไทยนะครับพอเราผสมผสานทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกันไว้นะผมเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเป็นหมุดหมายที่ดีนะครับที่ทำให้ชาวต่างชาตินะเชื่อว่าคนไทยเราเนี่ยมีดีจริงๆในการที่จะให้ชีวิตเขานะครับสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะไปถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราต้องเริ่มแข็งแรงจากตัวเราเองนะเวลาเราจะรักษาใครเวลาเราจะดูแลใครเนี่ยเขาจะมองเราเสมอว่าแล้วคุณนะทำไม่ยังทั้งหมดที่หมอพูดมาในสไลด์หมอวันนี้หมอทำทุกข้อเลยนะทุกข้อเลยอะไรที่ไม่พูดคือยังทำไม่ได้ก็จะไม่ฉายในสไลด์นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญที่ขอฝากเอาไว้นะครับวันนี้ก็มีความชื่นใจยินดีมากที่ทุกท่านมารวมตัวกันวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านร่วมกันผลักดันนะประเทศไทยเราไปสู่เมืองประเทศสุขภาพโลกขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะ